กราบเรียนท่านรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดร.ศักดิ์สิทธิ์ตรีเดชศาสตราจารย์ดร.ยวนทีลีผู้ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาวิชา Chemistry หรือเคมีมิสเตอร์อูเรโมราวิตส์ผู้อำนวยการมูลนิธิสันติภาพนานาชาติหรือ International Peace Foundation ดร.ทวีเลิศปัญญาวิทย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีคณาจารย์นักศึกษานักเรียนผู้เข้าร่วมฟังบรรยายทุกท่านนะครับกับผมดร.อรชุนชัยเสนะผู้อำนวยการศูนย์กิจการนานาชาติจะขออนุญาตเป็นพิธีกรสำหรับวันนี้โดยมีกำหนดการต่อไปนี้นะฮะก็มีตอนหลังจากนี้จะมีการแนะนำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโดยวิดีทัศน์14 ปีมตส.แล้วก็ผมจะเรียนเชิญท่านรองปลัดขึ้นเวทีและเชิญท่านอธิการบดีกล่าวรายงานเมื่อท่านกล่าวรายงานเสร็จแล้วท่านรองปลัดก็จะกล่าวเปิดและบรรยายนำเรื่องบทบาทของการวิจัยเพื่อการพัฒนานะฮะ Okay Ladies and gentlemen แล้วขออนุญาตเพราะว่าผมต้องเบิ้ลเป็นพิธีกรแล้วก็เป็น MC พร้อมกันแล้วก็เป็นผู้แปลพร้อมกันไปด้วยนั้นผมเพื่อคนที่ต่างประเทศที่อยู่ในที่นี้ผมจะขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะย่อๆไปนะฮะLadies and gentlemen, I'm Peter Chayasena, Director of the Center for International Affairs, or what you call CIA. I would like to ask your permission to serve as MC for today with the following agenda. First, there will be a video of our 14-year SUT to tell you what SUT is all about. And then after that, I will invite the Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Science and Technology, which from now on I will, with his permission, ask to call him Deputy Permanent Secretary. That would be short enough, if he would kindly give me that permission. And then once he's on stage, the rector, Dr. Tawi Lertpanyawit, SCT rector, will then provide a report, open the meeting, as well as provide a little lecture on the role of research for sustainable development. Thus, after that, we will introduce Professor Yuan Lee, Nobel Laureate in chemistry, and then invite him to lecture. There will be opportunity for question and answer, and we would like to ask you to have, there will be pieces of paper given you if you would like to ready for this event. We just have technical difficulties here ระวังมีความท้าทายทางเทคนิคเล็กน้อยเดี๋ยวเราคงได้เข้าถึงเนื้อเรื่องนะฮะแต่ with ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยววิดีโอนะฮะโอเค Okay then in view of this technical difficulty may I ask Mr. Uwe Moravitz, perhaps, to come up and tell us a little bit about the Peace Foundation, and I will translate. As a contribution to the Decade for a Culture of Peace and Nonviolence, initiated and promoted by the United Nations General Assembly in the year 2000, Thailand has been chosen as the host country for the event series Bridges, Dialogues Towards a Culture of Peace, initiated by the International Peace Foundation and non-political independent foundation under the common patronage of the 21 Nobel Peace Prize laureates based in Vienna. Okay. ท่านประธานได้บอกว่าอย่างนี้ฮะว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติที่เป็นเลือกเป็นประเทศนะฮะที่โดยทาง United Nations นะฮะหรือสหประชาชาติได้ให้เกียรติประเทศไทยในการเลือกประเทศไทยเป็นที่ International Peace Foundation สามารถที่จะมาเผยแพร่โครงการโดยที่เป็นกระบวนการเลคเชอร์เรียกว่าสะพานหรือ bridges นะฮะสะพานเพื่อที่จะสร้างสันติภาพนะโดยที่มีความช่วยเหลือจาก Nobel Laureate หรือผู้ได้รับโนเบล21 คน Thailand has been chosen for the following reasons. The Thai nation and its people
provide a creative pathway towards peace. Under the wisdom and spiritual leadership of His Majesty the King, as a shining example for inner and outer peace, the democratic Thailand has the ability to promote peace and the potential to stabilize the region. It has a rich, diversified network of national and international organizations, including business, diplomats, the media, and NGOs, which provide the ground for an enhanced intercultural dialogue. ประเทศไทยได้ถูกเลือกนะฮะให้เป็นประเทศเป้าหมายของมูลนิธิสันติภาพนี้ก็เพราะเหตุหนึ่งมีความมั่นใจในตัวเองประเทศไทยมีความมั่นใจและ Towards a culture of peace will be continued today with the keynote speech of Professor Yuan, 1986 Nobel Laureate for Chemistry. Professor Lee will address the topic Science, Technology and Peace on Earth. A series of 200 lectures and dialogues, seminars, workshops and artistic performances which started in November 2003 will then be further continued in Bangkok, Chiang Mai, Chiang Rai, Chonburi, Kanchanaburi and Khon Kaen till April 2005. During a one-year period, 28 Nobel laureates for peace, physics, chemistry, medicine, literature and economics will have visited Thailand to promote Thailand as a center of dialogue and international understanding. And all these Nobel laureates and keynote speakers are joining hands with Thai leaders in all parts of society to achieve this aim. โอเคในการเลคเชอร์วันนี้นะฮะ Bridges หรือสะพานนี้จะมีการเลคเชอร์ที่พิเศษหรือการบานคาถาพิเศษโดยท่านที่ได้รับรางวัลโนเบลคือท่านศาสตราจารย์ดร.ยวนทีลีซึ่งท่านได้รับรางวัลโนเบลในเคมีสาขาเคมีเมื่อ 1956 นะฮะสิ่งที่สำคัญ 86 นะฮะขอบคุณครับคราวนี้เลคเชอร์ของท่านจะเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสันติภาพในโลกนะฮะโดยที่การเลคเชอร์อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการเลคเชอร์และอภิปราย 200 ครั้งด้วยกันของ Nobel Laureate ประมาณ 28 คนในสาขาทั้งเคมีทั้งฟิสิกส์ทั้งสันติภาพนะฮะโดยที่เขามาเยี่ยมประเทศไทยนี่เป็นปีที่ 2ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการเลคเชอร์ที่ยาวแล้วก็มีความลึกล้ำ The multidisciplinary and pluralistic approach of the events program reflects that peace involves all parts of society. It involves awareness and social responsibility of politicians, the business community, scientists, artists, and the media. And since peace within ourselves, our families, and our environment starts in our minds and hearts, it involves every one of us. สันติภาพนี้ตามคอนเซ็ปต์ของมูลนิธิสันติภาพนานาชาติเกี่ยวข้องกับทุกคนทุกวิชาชีพทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจอะไรก็ตามนะฮะโดยที่สันติภาพนี้เริ่มต้นจากตัวเราเองนะฮะจากครอบครัวของเราและเข้าไปลึกถึงตัวในจิตของเราคือถ้าจิตของเรามีสันติภาพนะฮะสันติภาพของโลกก็ไม่น่าจะไปผมรู้สึกซาบซึ้งที่คนไทยสนับสนุนและร่วมมือทำให้โครงการสร้างสรรค์การสู่สันติวัฒนธรรมได้เกิดขึ้นจริงๆ I don't know.ซึ่งโครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักเพื่อสันติภาพและความมั่งคั่งของประสบนิกรรวมทั้งรักษาวัฒนธรรมขนบประเพณีอันงดงามและจารึกไว้ซึ่งศาสนาในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณศาสตราจารย์ยวนทีลีบาทกับและศิ
วันนี้ผมขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านก้าวสู่สันติวัฒนธรรมโดยการสานเสวนาความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันร่วมกันในงานครั้งนี้และต่อไปขอบคุณครับ Say that it was because of His Majesty the King's exemplary example and in all his doings and his activities that has promoted peace. I would like to thank everyone involved, being Professor Yuan who has come without any who is here. I hope that we will all participate in this peace process. Thank you. Thank you, Mr. Laureate, for those very memorable remarks, as well as your Thai. It's really beautiful to hear you speak Thai in that way. อยากจะขอบคุณท่าน Mr. Laureate ผู้อำนวยการ International Peace Foundation ที่ได้พูดคำที่ซึ้งใจเหล่านั้นก็ประทับใจในภาษาไทยของท่านอย่างยิ่งนะครับนั้นด้วย Okay, and now we'd like to introduce our host just a little bit, Suranaree University of Technology. We are only 14 years old, so this is our 14-year video. เราอยากจะแนะนำวิดีโอ14 ปีมหาวิทยาลัยเทคนิคสุรนารีซึ่งเรายังไม่วัยรุ่นดีๆนะ14 ปีเองนะครับขอเชิญให้ชมครับขอบคุณครับที่สายเทคโนโลยีขึ้นมาบนเวทีนะครับและขอเชิญท่านอธิการบดีมทส.ได้กล่าวรายงานครับ May invite the Deputy Permanent Secretary, Ministry of the Science and Technology up on stage, as well as invite Dr. Judy Lipman, SUT Rector, to provide a report. Thank you. Mr. Saksit, 3-day, Deputy Permanent Secretary, Ministry of Science and Technology, Professor Yuan, Nobel Laureate in Chemistry, Mr. Laureate, Chairman, Board of Directors of the International Peace Foundation, faculty, students, distinguished guests, ladies and gentlemen. First, on behalf of Suranaree University of Technology, it is a great honor and pleasure for me to extend a very warm welcome to Professor Yuan and all our distinguished guests. Suranaree University of Technology, as a state university, is fully aware of its mission in developing human resources in academic proficiency, personality, and social responsibility to develop expertise and integrity with culture, to be able to live peacefully with all. The university is very honored to work with the International Peace Foundation in hosting this lecture, Science, Technology, and Peace on Earth. The speaker, Professor Yuan Nobel Laureate in Chemistry, has given of his time to be in Thailand, and in particular today to be with us. His visit has been possible through support from both the public and private sectors. From our initial counting, I'm happy to report that there are more than 300 people present today, comprising faculty members, students, as well as students from high school and general publics. There have been translation instituted so that the benefits of this lecture may extend to all. On behalf of Suranaree University of Technology again, I would like to express my appreciation to all who made possible this event, including but not limited to Professor Yuan himself and the International Peace Foundation, as well as all the organizations from the private and public sector. It is now the proper time. I would like to ask Mr. Saksit, Deputy
Permanent Secretary, Ministry of Science and Technology, on behalf of the Minister of Science and Technology, to provide some opening remarks for this religious dialogues towards cultural of peace, lecture of science, technology, and peace on earth. Thank you. การเรียนท่านอธิการบดี Professor Dr. ทวีเลิศยาวิทย์ Suranaree University of Technology Lecturer Nobel Laureate in Chemistry Professor Yuan Mr. Uwe Morowitz, Chairman of the Board of Directors, which dialogue toward culture of peace, Vice Rector, faculty members, students, ladies and gentlemen. First of all, congratulate to Suranaree University of Technology for its 14th anniversary. Ladies and gentlemen, it's my great honor and pleasure to preside over the opening ceremony of the special lecture, Science, Technology and Peace on Earth, by Nobel Laureate in Chemistry, Professor Yuan under the rich dialogue toward culture of peace. On behalf of the Ministry of Science and Technology, I consider the topic of discussion, the speaker, as well as venue to be especially appropriate. We are at Suranaree University of Technology as the first autonomous university specializing in science and technology. We will have the privilege of listening to Professor Yuan Li, Nobel Laureate in Chemistry, who will lecture in a topic that will consider the advancement of science and technology, the knowledge and pleasure of all humankind and its use, whether for war or peace. Ultimately, we all hope for peace for all humanity, especially considering the current affairs of the world since the 11th of September 2001, or more popularly known as 9/11. Since that day, we know that there has been marked conflict in the world, including Thailand. Conflict resolution, as conducted in the present, can only be considered solving problem in the short term. This is because of the reality that peace and peacemaking is a long-term process, a process that occurs in the heart and mind, so needs food to become part of culture. Young people especially will not learn to live peacefully in a world of diversity, diverse interests, region, and belief, with a mutual listening and respect. For this reason, the International Peace Foundation has initiated the Bridge Dialogue toward a Culture of Peace project consisting of lectures in higher education institutions and organizations with leadership in society. The speakers who come to Thailand are world renowned. This is the second and last year of the project. The project has indeed been instrumental in exchange of ideas and promotion of acceptance of difference, both factors in this principle to sustainable peace culture. On behalf of the Ministry of Science and Technology and the Royal Thai Government, I would like to thank Suranaree University of Technology for hosting this activity. I would also like to express my appreciation to the International Peace Foundation, the initiator of the Religious Dialogue towards a Culture of Peace project, and all who made this lecture possible. Thank you, Professor Yuan, for your time and your contribution in lecturing in Thailand.
including Suranaree of technology. And I hope, looking forward to see you also at our visit on Monday afternoon. I heard that you will give a special lecture also over there. So I wish this is lecture to fulfill on its objectives. It is now the auspicious time. I hereby declare this special lecture and enjoying the discussion of science and technology on peace on earth open. Thank you. Thank you. So next I'm going to give my presentation as what I have been asked by our colleague from Suranaree University. My talk going to be on the R&D for sustainable development, but for benefit of the audience, since most of you are Thai. So I'm going to give my presentation in Thai. And I ask Dr. Laureate, maybe you translate to Professor Yuan. It's going to give our time. Okay, thank you very much. ครับก็ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับที่จะพูดคุยคงใช้เวลาไม่มากนะครับเกินก่อนที่เราจะไปฟังท่านโปรเฟสเซอร์อยู่นะครับที่ท่านจะgive subject lecture สำหรับพวกเรานะครับในท็อปิกที่ผมจะพูดนี้ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยและพัฒนานะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศของเราต่อไปในอนาคตต่อไปสายต่อไปนะอันนี้ก็คงจะให้เห็นภาพนะครับว่าในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาการรับช่วยนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการพัฒนาประเทศหรือจะทำให้เราอยู่ในเวทีของการแข่งขันได้นะครับในตลาดโลกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องเอาเรื่องของการวิจัยพัฒนาเข้ามาในช่วงอดีตนะครับใน 3-4 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเรานะครับเราจะเริ่มจาก labor intensive ทุกท่านคงทราบนะครับว่าประเทศเราเป็นประเทศทางด้านการเกษตรแน่นอนนะครับแรงงานหรือการทำทางด้านการเกษตรนะครับจะเป็นในแง่ของการใช้แรงงานเสร็จแล้วถัดมานะครับในรอบสัก2 ทศวรรษที่ผ่านมาของเราจะเข้าสู่ skill intensive ตอนนี้เรากำลังไต่บันไดที่จะขึ้นไปนะครับเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับพยายามที่จะให้เป็นเทคโนโลยี intensive แต่แน่นอนถ้าเราจะอยู่ในเวทีของการแข่งขันได้นะครับเรื่องวิจัยและพัฒนาจะต้องเข้ามาซึ่งอาจจะเป็น R&D incentive นะครับทีนี้ในขอแผ่นต่อไปนะครับในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาครับเดิมนี่นะฮะในภาพเศรษฐกิจรวมของประเทศท่านจะเห็นนะครับว่าเราพยายามที่จะมุ่งแต่เรื่องของการส่งออกมุ่งแต่เรื่องของอุตสาหกรรมแล้วมองแต่พยายามที่จะหาคนจากภายนอกมาร่วมลงทุนในประเทศคือมองลักษณะของอีโคโนมิกของประเทศเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านดร.ทักษิณครับท่านบอกว่ามันเศรษฐกิจมันไม่ใช่เฉพาะไปในแง่นะครับของการส่งออกในแง่ของโลคอลนะครับหรือภายในเซกเตอร์ต่างๆมันน่าจะช่วยกันได้โดยมองไปที่ grassroots หรือในระดับชนบทนะครับหรือระดับ SME เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับทิศทางการเดินของในเรื่องของการวิจัยพัฒนาหรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีของเรานะครับเราก็มุ่งเน้นนะเข้าไปสู่นะครับระดับ grassroots นะครับเข้าไปสู่เซกเตอร์ในทางด้านชนบทด้วยซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าอย่างของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับเราร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในเรื่องของคลินิกเทคโนโลยีที่จะไปสู่ grassroots ตรงนั้นอย่างไรนะครับทีนี้ในแง่ของ major S&T indicator ก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับในเรื่องของ R&D ในเชิงลึกหรือ area ที่เราจะมุ่งเน้นในปัจจุบันหรือในอนาคตนิดหนึ่งนะอยากให้เห็นตัว infrastructure ของกันสายต่อไปนะครับโครงสร้างภาพตรงนี้ของบ้านเราเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะก็คงจะให้เห็นนะครับในแง่ของค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณทางด้าน R&D ของเราเนี่ยนะครับถ้าเทียบแล้วยังค่อนข้างจะต่ำอยู่ที่ 0.25%
ซึ่งค่อนข้างจะต่ำเราพยายามจะอัพตรงนี้ขึ้นไปนะครับให้เป็นดับเบิลนะในประมาณอีก2-3 ปีนะครับหรือเราตั้งทาร์เก็ตไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดมันควรจะไปที่ 1%เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับประเทศรอบๆเพื่อนบ้านของเราขึ้นไป 1-2% แล้วนะครับจากสิงคโปร์ตอนนี้ไปอยู่ระหว่าง 2-3 นะครับหรือถ้ามองในแง่ของpersonnel นะครับเราก็จะอยู่ที่ 0.5 นะต่อพันประชาชนนะครับตรงนี้เราก็ค่อนข้างจะต่ำนะครับเราอยากขึ้นไปค่อนข้างจะสูงตรงนี้เองนะครับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เราก็พยายามที่จะเพิ่มจำนวนนักวิจัยแล้วก็เพิ่มคุณภาพตรงนี้นะครับโดยที่นะขณะนี้อย่างเมื่อกี้ผมก็คุยกับท่านคณบดีวิศวกรรมศาสตร์กับคณบดีวิทยาศาสตร์เราจะมีโครงการร่วมกันจริงๆแล้วตอนนี้เรามีอยู่หลายโครงการนะครับอย่างโครงการการจนาพิเศษนะครับโครงการของสกวที่มาผลิตปริญญาโทปริญญาเอกแต่ว่าทางกระทรวงวิทย์นะครับเราได้ทำขอครม.เข้าไปในการที่จะขอบัตรเก็ตแล้วมาทำเป็นโปรแกรมพิเศษร่วมนะครับอาจจะเป็นลักษณะ in-house ระหว่างกระทรวงวิทย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยรวมทั้งเป็นลักษณะนะครับที่จัดโอเพนให้คนอื่นเข้ามาด้วยนะครับโดยกระทรวงวิทย์อาจจะสนับสนุนทางวิชาการงบประมาณนะครับหรือในเรื่องของกำลังคนอย่างในเรื่องผลงานจากการวิจัยนะครับอันนี้เป็นอินดิเคเตอร์ที่สำคัญที่ทางกระทรวงวิทย์ได้ตั้งเป็นทาร์เก็ตไว้แล้วเราได้ถือเป็นตัวสัญญา agreement นะครับที่เราจะทำร่วมกับรัฐบาลในวันอังคารนี้นะครับทางกระทรวงวิทย์จะต้องพรีเซนต์ยุทธศาสตร์ในเรื่องของวิจัยพัฒนาในยุทธศาสตร์ในเรื่องของ S&T ของประเทศของคณะท่านนายกรัฐมนตรีไอตัวสำคัญอันหนึ่งก็คือไอเพเทนต์ทั้งหลายสิทธิบัตรมนุษยสิทธิบัตรเราจะส่งเสริมนะครับจะผลักดันให้จำนวนตรงนี้เพิ่มขึ้นในประเทศให้ได้มากอย่างน้อยนะครับรวมทั้งในเรื่องของ scientific article ตรงนี้เป็นตัวอินดิเคเตอร์ที่สำคัญนะครับเพราะว่ายิ่งเรามีสิทธิบัตรมนุษยสิทธิบัตรเยอะนะครับการที่จะเลือกนำมาใช้หรือไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในเชิงของ commercial หรือการแข่งขันยิ่งดีมากใช่ไหมครับเราถ้าเทียบกับประเทศต่างๆเพื่อนบ้านเรานะเขาเป็นพันปีที่เขาจดสิทธิบัตรเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องช่วยกันเวิร์คฮาร์ดตรงนี้นะครับทีนี้ขอกันต่อไปครับตรงนี้ที่ผมอยากจะให้เห็นภาพในปัจจุบันและอนาคตนิดหนึ่งนะขององค์กรที่เป็นแกนกลางประสานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของประเทศหรือรวมทั้งเรื่องของการวิจัยจริงอยู่เรามีสภาวิจัยแห่งชาตินะครับที่พูดเรื่องของ R&D แต่แน่นอนถ้า R&D ในเชิงที่เราทำอยู่ในประเทศไทยนะครับมากกว่า 80% ปัจจุบันอยู่ในเรื่อง S&T และก็บทบาทของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่เกี่ยวเฉพาะในเรื่องของวิจัยพัฒนาเราเกี่ยวกับนโยบายด้วยแล้วเราเป็นตัวลิงก์เกจนะครับที่จะต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานวิจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรกระทรวงอุตสาหกรรมรวมทั้งมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยต่างๆนะครับในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของวิจัยประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้เห็นท่านเห็นภาพนิดนึงนะของกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่มันมี3บล็อก3ช่องท่านอาจจะเห็นแปลกนิดนึงกระทรวงวิทย์นะครับมีทั้งราชการมีทั้งองค์การมหาชนมีทั้งหน่วยงานในกำกับคือเดิมเนี่ยเราเป็นเพียวราชการแต่ว่าเนื่องจากว่านะครับงานวิจัยแน่นอนนะการที่จะทำให้นักวิจัยอยู่นะครับหรือ facilitate นักวิจัยหรือจะสนับสนุนงบประมาณให้ครอบครัวนะมันบางครั้งระบบราชการอาจจะไม่เอื้อมหมดแต่ที่เราจำเป็นต้องมีระบบราชการอยู่นะครับหนึ่งในเชิงของ policy กับทางด้านการเมืองที่เราจะต้อง connect ตรงนั้นและที่2นะครับในส่วนที่เป็น regulator หรือ regulatory body นะครับบางอย่างเรื่องของนิวเคลียร์เทคโนโลยีการใช้ประโยชน์พวกนี้นะครับหรือจริยธรรมในเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเราจะต้องมีหน่วยงานที่เป็นราชการที่จะต้องกำกับตรงนี้ถ้าท่านดูนี่นะครับเราจะมีกรมวิทยาศาสตร์บริการมีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับมีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือที่ทุกคนรู้ในเรื่องของสวทช.นะครับมีหน่วยงานสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ
มีสถาบันซิงโครตอนแห่งชาติซึ่งสถาบันซิงโครตอนแห่งชาติก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับกับการประสานงานอย่างดีการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมทสตรงนี้นะครับมีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ National Innovation Agency นะครับแล้วก็มีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับมี National Science Museum ซึ่งจะเป็นหน้าต่างเป็นหน่วยส่งเสริมองค์ความรู้เผยแพร่ความรู้นะครับแก่พับลิกนะครับมีสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับบ่มเพาะนวัตกรรมตรงนั้นเกิดขึ้นแต่กระบวนการในการบ่มเพาะตรงนั้นนะถ้าต้องการวิชาการต้องการโมบันท่านเดินเข้าไปที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเรียกว่าโครงการนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยGood innovation without interest คือกระทรวงวิทย์นะครับเราไปประสานกับแบงก์ต่างๆเอาเงินแบงก์มากู้เงินแบงก์มาแต่กระทรวงวิทย์เป็นตัวการันตีแต่ท่านจะไปลงทุนผู้ประกอบการจะไปลงทุนจะต้องเอาเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะจากกระทรวงวิทย์จากมทสก็ได้จากที่อื่นก็ได้ที่เป็นเทคโนโลยีแล้วไปประกอบการแล้วท่านสามารถมากู้เงินตรงนี้ไปดำเนินการโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยหรือเทสพีตรงนี้นะครับอยากเชิญชวนแล้วก็อยากให้เป็นข้อมูลนะผมยกตัวอย่างมีคนหนึ่งนะครับเขาทำง่ายๆเอาผักตบชวาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของกรมวิทยาศาสตร์ที่ไปทำกระดาษแบบกระดาษสานะครับแล้วก็ไอ้กระดาษตรงนั้นเนี่ยพอออกมาเสร็จนะครับเขาเอาไปทำแทนที่จะขายเป็นกระดาษมันไม่ได้ราคาเขาเอาไปทำสินค้าโอท็อปไปทำรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ใส่กรอบอย่างสวยเป็นของทุกอย่างแมนเมดนะครับมาจากออร์แกนิกโอ้ขายได้ดีขายได้ดีแต่เงินลงทุนเท่าไหร่แค่50,000 บาทปรากฏว่าผู้ประกอบการสนใจแล้วไม่มีเงินลงทุนเดินเข้ามาที่นี่นะเอามาคุยกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เหมือนที่โฆษณาในทีวียังไม่ถึงคนที่3 ที่ 4เลยยังไม่ถึง10 นาทีได้เงินไปเลย50,000 บาทไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับและเขาสามารถเดินธุรกิจอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมอยากเชิญชวนนะครับให้ท่านอาจารย์ได้ไปใช้บริการของกระทรวงแล้วก็ให้มีการเชื่อมโยงตรงนี้ผมขอแผ่นสายต่อไปครับขออีกแผ่นครับอันนี้เป็นสายพาร์ทที่ผมเล่าให้ฟังอันนี้ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพภาคกลางแต่ต่อไปในอนาคตนะครับขอแผ่นต่อไปเราจะมีสายพาร์ทที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วรวมทั้งมทสนะครับเมื่อกี้ท่านอธิการก็เอาเอกสารให้ผมแล้วที่ทางฟรีแลนซ์จะมาร่วมกับทางมทสที่เราจะเดินหน้าสายพาร์ทตรงนั้นด้วยกันนะครับอีกอันหนึ่งนะครับขอไปที่หนึ่งครับตรงคลินิกเทคโนโลยีก็เป็นเน็ตเวิร์กิ่งเป็นเครือข่ายเนื่องจากว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่มีหน่วยงานในภูมิภาคเราก็มีขอความร่วมมือนะครับจากมหาวิทยาลัยต่างๆจากสถาบันการศึกษาต่างๆที่มีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวนะครับที่เราจะถ่ายทอดไปสู่ชนบทอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในการที่จะไปเพิ่มมูลค่าการผลิตเพิ่มมูลค่าโดยเอาเทคโนโลยีเข้าไปสนับสนุนนะครับ SME หรือพี่น้องชาวชนบทกราสรูทตรงนั้นอย่างไรเราก็ตั้งเป็นเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีขึ้นมาซึ่งเทคโนโลยีสุรานารีก็เป็นคลินิกเทคโนโลยีหนึ่งของเราเอาเทคโนโลยีที่มีทั้งจากกระทรวงวิทย์กับจากเทคโนโลยีสุรานารีหรือมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของเราหรือแม้แต่กระทรวงอุดมพงศ์ต่างๆที่มีเทคโนโลยีนะครับมาใช้กระบวนการคลินิกของเราคลินิกคือไงครับท่านอยากทำธุรกิจแต่ท่านต้องการเทคโนโลยีหรือท่านมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีนะท่านเดินที่มาที่คลินิกเลยท่านจะได้ทุกอย่างได้ทั้งเทคโนโลยีออกไปหรือถ้าท่านมีปัญหาเรื่องงบประมาณทางคลินิกก็จะคุยกับกระทรวงวิทย์ข้างในอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าจะงบประมาณตรงนั้นไปอย่างไรทีนี้ในปีนี้นะครับมกราคมเราจะเปิดตัวเราจะมีขบวนการเราเรียกว่าคาราวานคลินิกเทคโนโลยีแก้จนอันนี้พอดีตอนที่ผมไปพรีเซนต์ยุทธศาสตร์กับท่านนายกผมก็เล่าเรื่องคลินิกเทคโนโลยีให้ท่านนายกฟังท่านบอกเฮ้ยนี่ดีมันน่าจะเอาไปช่วยแก้จนมันก็เป็นที่มาของคาราวานแก้จนแต่ว่าทาง
เทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรากำลังประสานทุกเครือข่ายก็จะเดินหน้าตรงนั้น Thank you very much เดี๋ยวขออนุญาตท่านที่นั่งแป๊บหนึ่งได้ไหมครับก็จะขอบคุณท่านสำหรับเลคเชอร์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับก็ละเอียดยิบถามอยากจะขอเชิญท่านอธิการบดีนะครับดร.บีเริ่มเป็นแบบนี้ได้มอบของที่ระลึกแต่รองรับด้วยครับโดยที่มีองค์ราชมาด้วยนะครับเป็นสักขีพยานแนวนี่ก็เป็นแนวสุรนารีเกมนะครับจะมีแนวแนวผู้หญิงก็แนวแล้วก็รถเร็วเป็นหน้าแล้วต้องมีเอสคอร์ตก็เป็น VIP และสำหรับเด็กๆที่เริ่มอยู่น้ำนะครับไม่ต้องกังวลเราจะมีการเสิร์ฟน้ำในนี้เลยนะครับคราวนี้อันต่อไปนะฮะจะเป็นเลคเชอร์ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าคำแปลของเลคเชอร์แต่เราแปลแบบเชิงสรุปคือLaureate for Chemistry, Professor Emeritus of the University of California, Berkeley, and President of the Academia Sinica in Taipei. In 1986, he was awarded the Nobel Prize for Chemistry, together with Professor W. R. Krishna and Professor John C. Palangi, for their contributions concerning the dynamics of chemical elementary processes. Dr. Yuan Lee was born in Chinsha, Taiwan, and studied chemistry at the National Taiwan University, the National Tsinghua University, and the University of California at Berkeley, where he received his PhD in 1965. He joined Professor Hirschbach's research group as a postdoctoral fellow at Harvard University, where he carried out studies and experiments on cross-molecular beams and constructed a new molecular beams apparatus. In 1974, he returned to Berkeley as professor of chemistry and principal investigator at the Lawrence Berkeley Laboratory of the University of California. His laboratory now contains very sophisticated molecular beams, apparati specially designed to pursue problems associated with reaction dynamics, photochemical processes, and molecular spectroscopy. Ladies and gentlemen, Dr. Yuan Lee. Dr. Saksi Chundech, Deputy Permanent Secretary of Ministry of Science and Technology. Dr. Tavi Ledepamiawit, Rector of Suranaree University of Science and Technology, and Mr. Laureate, Chairman of the Foundation for Peace Foundation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I was very impressed by the presentation given by Dr. Saksi Chundech. Especially impressive thing is the science and technology funding will go up by a factor of 3 in the next couple of years. And this is really tremendous. Although I promised yesterday
to people in my own university. Then I'll come back again to talk to your Prime Minister. I've seen the investment in science and technology and education is very, very important. But it doesn't look like I need to do that anymore. Spending so much money in science and technology. But I do want to make one comment. May I have your permission to translate? Oh yes, that's right. Thank you. ผมรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับการที่ท่านดร.สมศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวคาถาไปเมื่อกี้นี้แล้วรู้สึกประทับใจมากที่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนของ GDP ในการวิจัยจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ตอนนี้ผมพูดกับมัธยมโดนเมื่อวานผมก็สัญญากับเขาว่าจะกลับมาพูดกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรว่าจะเป็นอย่างยิ่งแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกเขาจะเพิ่มแล้ว But I do want to make one comment. That is, when the government start to spend more and more money into research and development, one has to pay attention to so-called curiosity-driven research. ดังนั้นผมก็มีจุดเดียวเท่านั้นว่าถ้ารัฐบาลให้เงินเรามาเนี่ยเพื่อวิจัยขนาดนั้นนะฮะสิ่งที่เราอาจจะมองดูก็คือการวิจัยที่มีความสงสัยเป็นตัวขับเคลื่อน One has to understand technology, the development of technology can be planned, but scientific discovery can never be planned. เทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เราเห็นกันเพื่อไปค้าขายเนี่ยวางแผนได้แต่ว่าเทคโนโลยีที่มาจากวิทยาศาสตร์นั้นวางแผนไม่ได้ So one has to have a fertile land. So lots of activity will go on, and discovery will be a happening of daily events. ดังนั้นเราต้องมีการวิจัยที่เกิดขึ้นที่มีกิจกรรมวิจัยหลากหลายมากเผื่อว่าคำตอบจะมาจากการวิจัยส่วนหนึ่งในนั้น As you know, Lawrence Collins used to say, when young students tell professors say, "You're wrong, what you told me is all wrong." That's the moment science makes progress. ในอย่างที่ดร. Linus Pauling ซึ่งเป็นผู้รับรางวัลโนเบลเคมีที่ทุกคนยอมรับมากนะฮะท่านก็บอกว่าถ้าหากเด็กๆบอกอาจารย์ว่า you're wrong คุณผิดท่านผิดนะครับท่านผิดนะครับแต่ว่าต้องฟังอย่างแน่นอน So this is my humble suggestion that probably government of Thailand should pay attention to basic research in the university as you spend more and more money in the development of science and technology. ดังนั้นเป็นข้อเสนอต่ำต้อยหรือ humble ของผมที่อยากจะเสนอให้รัฐบาลได้ทราบว่าถ้ารัฐบาลจะใช้เงินสำหรับเทคโนโลยีแบบนี้ที่ใช้เงินมากเนี่ยขอให้ไปให้เงินกับการวิจัยพื้นฐานด้วยเพื่อที่จะได้เกื้อกูลกัน I do want to give one example. When the transistor was invented, the author in the article said, "This is a very interesting phenomenon, but might not be useful." ดังนั้นผมอยากให้ตัวอย่างนิดหนึ่งว่าเมื่อเขาค้นพบทรานซิสเตอร์นะฮะทรานซิสเตอร์เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในวิทยุและอยู่ทุกแห่งคนทุกแห่งนะฮะเขาบอกว่าตอนครั้งแรกเนี่ยก็มีคอมเมนต์หรือความเห็นว่านี่มันน่าสนใจนะแต่ไม่รู้ว่าใครจะใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า Without knowing that simple discovery, moving to microprocessor, computer, information sciences, and transform the entire world. และหารู้ไหมว่าการพัฒนาไอ้สิ่งที่น่าสนใจเล็กๆนั้นผลักมนุษยชาติไปทางไมโครโปรเซสเซอร์ไปทางคอมพิวเตอร์ไปทางยุคไอทีแล้วในที่สุดโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน So it is important to see university research is connected to the application to the industry. A certain section of university research has to be curiosity-driven and discover something entirely new. และมันก็ดีนะฮะและดียิ่งที่มหาวิทยาลัยกับอุตสาหกรรมนะฮะมีความเชื่อมโยงด้วยกันที่มหาวิทยาลัยจะช่วยอุตสาหกรรมในการค้นคว้าหาเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือส่วนหนึ่งของการวิจัยของมหาวิทยาลัยก็ต้องมีเรื่อง
การวิจัยที่ความสงสัยนะฮะขับเคลื่อนด้วยความสงสัยนี้มาเป็นส่วนหนึ่งด้วย I hope Dr. Succeed 3 days would not mind saying that because I was very impressed by your scientific technology policy. So I thought maybe a little bit of ingredient might help. ผมหวังว่าท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คงไม่ว่าอะไรที่ผมเสนออย่างนี้เพราะว่าผมรู้สึกประทับใจมากกับการ presentation หรือการนำเสนอในเรื่อง science and technology คิดว่าโอ้ถ้าผมใส่สักเครื่องปรุงชูรสอีกสักนิดเดียวคงไม่เสียหายอะไร Anyway, thank you very much for letting me know your very forward-looking policy for science and technology. It's very impressive. และขอบคุณมากที่ให้ผมได้ดูนโยบายทางวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันก็ดูน่าประทับใจอย่างยิ่ง Well, before I give my lecture on science and technology and peace on earth, because all of you did get a copy of my speech, so let me start by sharing some experiences of myself, and I will spend a little bit of time try to tell you my background. So when I start to give a speech, you might understand why I'm saying that kind of thing. ดังนั้นเพราะว่าพวกเราทั้งหลายมีคำแปลของสปีชอยู่ในมือท่านแล้วผมก็จะขออนุญาตที่จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้2-3 อย่างเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจว่าสปีชนี้มาจากไหนนะครับว่าความคิดเหล่านี้จะมาจากไหนนะครับจากประสบการณ์นี้ I was born in 1936 in a family of school teachers. ผมได้เกิดในปี 1936 ในครอบครัวของครู Because my mother was a headmaster for kindergarten and lived there. My life started from day one in the kindergarten. เพราะคุณแม่ของผมนี้เป็นครูใหญ่นะฮะในโรงเรียนอนุบาลนะครับตั้งผมเกิดเนี่ยตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมก็ไปโรงเรียนอนุบาลซะแล้ว When I finished my kindergarten years at the age of 6, because of the war in the Pacific was heating up, the daily bombing of B-29 forced us to move into the mountains. ดังนั้นพอผมอายุ6 ขวบแล้วก็พอที่จะจบจากอนุบาลได้แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีปัญหาเพราะว่ามีสงครามในแปซิฟิกนะฮะสงครามโลกครั้งที่2และปรากฏว่าเพราะว่าปี 29 จะมาคอยทิ้งระเบิดในเมืองเราตลอดเราก็ต้องย้ายไปในภูเขา Although I skipped the first 2 years of schooling, because of this, in the mountains, I did get a chance to get in touch with nature. ถึงแม้ว่าผมนี้จะพลาด3 ปีในการเรียนการสอนแต่ว่าพอผมเข้าไปในภูเขาเนี่ยเราไปอยู่ในภูเขาผมได้เข้าใกล้ชิดธรรมชาติ Although I didn't attend the school, but through hard manual labor, hard work, I grew up very quickly and learned what life is really about. และเพราะว่าผมอยู่ในโรงเรียนผมไม่ได้ไปโรงเรียน3 ปีเนี่ยผมต้องทำงานอย่างหนักนะฮะแล้วก็ใช้แรงงานแล้วผมรู้เลยว่าชีวิตนี้เป็นอย่างไร These 2 years, without having to go to school, are the years I learned most. 2 ปีนี้ที่ผมไม่ต้องไปโรงเรียนเนี่ยเป็น2 ปีที่ผมเรียนรู้มากที่สุด You can imagine, just like I spent all the time in the butterfly park, in the cultural centers, and those are the daily events for 2 years. คุณอาจจะคิดอย่างนั้นว่าคุณอาจจะไปใช้เวลาในวรรณอุทยานวิทยาศาสตร์ในวรรณอุทยานผีเสื้อหรือไปที่พิพิธภัณฑ์นวัตกรรมไทยโบราณของมตส.หรือเนี่ยเป็นเวลาทั้ง2 ปีโดยไม่มีครูสอน The end of the Second World War had a great impact on me. หลังจากนั้นสงครามโลกครั้งที่2ก็มีผลกระทบกับผมอย่างใหญ่หลวง Taiwan, which was occupied by Japan, was returned to China. ไต้หวันซึ่งญี่ปุ่นได้ยึดครองนี้ก็ถูกคืนไปให้ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ And during the transition, I learned not to accept things as they are given. I learned that one more time I learned that I learned not to accept things
as they are given, has to be skipped. และในช่วงนั้นเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้เพราะว่าความลำบากเนี่ยว่าผมจะไม่ยอมรับสิ่งที่มันมีอยู่อย่างที่มันเป็น I started to ask many questions and learned that things can change and you can make it happen. ผมได้เริ่มถามคำถามเยอะๆและได้มาถึงคำตอบว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงได้และเราสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ I was not a bookworm when I was young. I was Not a bookworm. ผมไม่ได้เป็นหนอนหนังสือเมื่อผมอายุน้อย During 5th and 6th grade, I spent more effort in baseball and ping pong than in my studies. ตอนป .5 กับป .6 เนี่ยผมใช้เวลาเล่นปิงปองแล้วก็เล่นเบสบอลมากกว่าดูหนังสือ Since I was a good player in both and was in the championship team of the whole island, และผมพบว่าผมก็เก่งในทั้งสองกีฬานี้และผมเป็นแชมเปี้ยนของทั้งเกาะ I just want to tell you that I don't see any reason why elementary school student has to learn so much, has to learn life rather than ผมอยากบอกด้วยความจริงใจว่าผมไม่คิดว่านักเรียนที่ดีต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะจริงๆว่าต้องรู้ชีวิต and learn from nature. และเรียนรู้จากธรรมชาติ In high school, my life came to a big turning point when I became ill and was bedridden for a month. ในเวลาผมเริ่มเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาผมก็เริ่มชีวิตผมมาถึงหัวเลี้ยวหัวต่อในเมื่อผมต้องไม่สบายและอยู่บนเตียงเป็นเวลา1 เดือน The months changed my life. I suddenly felt that the life is precious and one should make good use of it. เดือนนั้นเป็นเดือนที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเพราะผมได้มาค้นพบว่าชีวิตที่มีค่ายิ่งและเราควรจะดื่มด่ำกับชีวิตทุกวินาที I decided that I should become a useful person and make a contribution through science. ผมตัดสินใจว่าผมน่าจะเป็นคนที่เป็นประโยชน์และทำประโยชน์กับสังคมและส่วนรวม I was not happy with what I saw around me. ผมไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่ผมเห็นรอบๆตัวผมเอง I became quite rebellious and always looked for a better way to do things. และผมก็กลายเป็นคนช่างกบฏแล้วก็พยายามหาวิธีดีกว่าที่จะทำอะไรสักอย่าง I still remember that in my geometry class examination, ผมจำได้ว่าในการสอบเรขาคณิตครั้งหนึ่ง I just did not want to use the method the teacher told us to prove a set of problems. ผมไม่อยากที่จะใช้วิธีการที่ครูสอนเลยคุณครูสอนผมเลยในการพิสูจน์เรื่องนี้ Instead, I found entirely new ways to prove them, which caused quite a stir. แต่ว่าผมก็ค้นพบวิธีพิสูจน์แบบใหม่เอี่ยมซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาในโรงเรียนพอสมควร The teacher did not know what I was doing, and she wasn't sure whether she should give me a 0 or 100. วันครูก็ไม่มั่นใจนะว่าผมทำอะไรไปนะฮะหลอนก็คิดอยู่ว่าจะให้คะแนนเป็น0หรือ100ดี And she challenged me, and if I can prove to my classmate what I've done is right, then she will give me 100. And she did. และหลอนก็ท้าทายผมว่าถ้าผมสามารถพิสูจน์ให้เพื่อนร่วมชั้นได้เชื่อว่าวิธีผมเนี่ยถูกนะฮะท่านจะให้100คะแนนแล้วท่านก็ได้ให้จริงๆด้วย After I entered National Taiwan University, the only thing in my mind was to become a good scientist. หลังจากที่เข้า National Taiwan University สิ่งเดียวที่อยู่บนจิตของผมที่ผมคิดก็คือการเป็นนักวิทยาศาสตร์ I studied hard and wanted to go beyond what the university could give me at that time. ผมดูหนังสืออย่างหนักและอยากจะไปเกินกว่าที่มหาวิทยาลัยสามารถที่จะให้ผมในเวลานั้น I was majoring in department chemistry, and when I asked if I studied well, studied hard, took all the courses, would I become a good chemist? The answer given to me by senior students always said no. ใน
ดังนั้นผมก็ถามคนหนึ่งที่เป็นนักเป็นผู้บรรยายใน chemistry เป็นอาจารย์ chemistry เคมีเนี่ยว่าถ้าผมดูหนังสืออย่างนักดูหนังสือแล้วก็อุทิศตัวกับการเรียนรู้เนี่ยผมจะกลายเป็นนักเคมีที่เก่งไหมคำตอบคือไม่ I was certainly disappointed and asked the question why, and I was told if you want to be the good chemist, you have to learn lots of physics, especially law of physics controlling elementary particles. So one has to learn many things. ดังนั้นผมก็ผิดหวังมากที่จะได้คำตอบว่าไม่แล้วผมก็ถามแล้วทำไมล่ะครับเขาก็บอกว่าถ้าจะเป็นนักเคมีที่ดีคุณต้องรู้ฟิสิกส์เนี่ยมีหลักการเยอะแยะแล้วต้องเข้าไปถึงหลักการอนุภาคมวลฐานเลย I was told to learn quantum mechanics, statistical mechanics, thermodynamics, electricity and magnetism, electronics, and all those. และผมก็ได้รับคำแนะนำให้ไปลงกลศาสตร์ควอนตัมกลศาสตร์เชิงสถิติ statistical mechanics ให้เรียน electrodynamics ให้เรียนโอ้ยเยอะแยะ That's many more. And when I asked all the senior students, have you done all of this? And all of them said no, they are too busy. แล้วผมก็ถามรุ่นพี่ผมที่ตอบคำตอบเนี่ยว่าตอบคำถามผมเนี่ยว่าแล้วคุณทำหรือเปล่าที่คุณบอกผมเนี่ยบอกไม่มีเวลาทำเลย But I took many courses from other departments, like from Department of Physics, learning electronics, electricity, magnetism, and participated in many self-study groups. ดังนั้นผมก็เลยไปลงวิชาในแผนกอื่นๆเยอะเลยนะฮะผมไปลงของฟิสิกส์ผมไปลงอิเล็กโทรไดนามิกผมไปลงควอนตัมฟิสิกส์ลงอิเล็กทรอนิกส์นะฮะและนอกจากนั้นผมเองเข้าไปในกลุ่มศึกษาด้วยตัวเองซึ่งกลุ่มเล็กๆตรงนี้ด้วย And in the self-study groups, I learned thermodynamics, quantum mechanics, and statistical mechanics. และในกลุ่มที่ศึกษาด้วยตัวเองผมก็ได้เรียนรู้ thermodynamics, statistical mechanics และ quantum mechanics. Then at that time, I already learned Japanese. That was the first language I learned. And I learned local language in Taiwan and Mandarin and English. แล้วมหาวิทยาลัยก็มีคอร์สผมก็เลยลงด้วยภาษารัสเซีย So by the time I finished my undergraduate studies in Taiwan University and received an MS from Tsinghua University, I became quite confident that I could solve some scientific problems because I've done all the things my senior students said, you should do all of this to be a good scientist, and none of them have done it, but I did. ดังนั้นพอผมจบแล้วรับปริญญาโทจากชินวา University เนี่ยผมก็มั่นใจในตัวเองอย่างสูงว่าผมนี่ทำได้เพราะว่าผมได้ลงวิชาทุกวิชาที่รุ่นพี่บอกและรุ่นพี่ And if you ask me, all the hard work, I studied so hard, accumulated so much knowledge, is that useful? ดังนั้นผมก็ไม่ได้กลับบ้านตอนฤดูร้อนด้วยนะครับปิดเทอมผมก็ยังดูหนังสืออยู่นั่นแหละแล้วคุณกับท่านก็อาจจะถามผมว่าโอ้โหดูหนังสือหนักจังเลยแล้วมันมีประโยชน์ไหมครับ Unfortunately, those were not very useful. ไม่น่าเสียดายไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ But in the process of to learn new things, that habit turned out to be most useful. So I finished my MS in Taiwan. I decided to pursue my PhD in the United States. ดังนั้นพอผมจบปริญญาโทในไต้หวันผมก็ต่อปริญญาเอกตัดสินใจต่อปริญญาเอกในประเทศสหรัฐอเมริกา And when I arrived at Berkeley and started work with late Professor Mayhem, I was so much shocked. และเมื่อผมมาถึงเบิร์ก His answer was always, how do I know? ถึงแม้ว่าท่านให้โครงการวิจัยกับผมเนี่ยผมก็จะถามท่านเรืองๆว่าแล้วผมจะทำอย่างนี้ได้ยังไงผมจะทำโครงการนี้สำเร็จได้ยังไงแล้วท่านก็บอกแล้วผมจะรู้ไปได้ยังไงล่ะ He encouraged me to find a way to solve it and solve it myself. ท่านได้ส่งเสริมให้ผมเนี่ยคิด
แล้วก็พยายามแก้ปัญหาด้วยตัวผมเอง And for the next 2.5 years, when he came to see me in the laboratory, และใน2 ปีครึ่งต่อไปท่านก็มาหาผมในห้องแลบ his first question was, "What's new?" คำถามแรกก็คือมีอะไรใหม่ไหม What's new Always find some new things and know what to do next. มันไม่ค่อยง่ายสำหรับนักศึกษาบัณฑิตศึกษาที่รุ่นเยาว์อย่างผมที่จะหาสิ่งใหม่ๆแล้วก็ต้องคิดไปด้วยว่าแล้วหลังจากนั้นต้องหาอะไรต่อ At one point, I had some doubts. ณจุดหนึ่งผมเริ่มสงสัยตัวเอง I thought that my parents spent so much money to buy me an airline ticket that was half of their saving. And I came all the way from Taiwan to work with a distinguished scientist in a famous university, only to find that my professor did not teach me much. ผมได้รู้สึกสงสัยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยใช้เงินตั้งครึ่งหนึ่งของทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ยเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผมได้มาบินมาที่มหาลัยที่ดังที่สุดในโลกและทำงานกับศาสตราจารย์ที่ดังที่สุดในโลกแต่ว่าท่านก็ไม่ได้สอนอะไรผมเลย He honestly did not seem to know what he wanted me to do. So what I've been doing is try to help him, to teach him what I learned. ดังนั้นท่านก็เหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าท่านต้องการทำอะไรต่อเนี่ยผมก็ต้องช่วยท่านโดยสอนท่านว่าผมได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง But then I found that I was wrong. แต่ว่าในที่สุดผมพบว่าผมผิด I should not blame late Professor Mayne. ผมไม่ควรจะนะครับแก้คนรู้ทัน I should not blame ผม Professor ไม่ Mayne. ควรจะโทษอาจารย์เมเน่เลย In fact, there's nothing more important for a young scientist than to be independent. แต่ว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าที่นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์จะต้องเรียนรู้ให้อิสระให้เป็นเอกภาพนั่นเอง To learn to solve problems oneself and to come up with many new ideas to solve difficult problems. และเพื่อที่จะแก้ปัญหายากๆด้วยตัวเองและเพื่อที่จะนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆที่จะแก้ปัญหายากๆต่อไป And to know exactly what problems to tackle next. และความรู้ที่เราควรจะไปทันตูกับปัญหาไหนต่อไป I owe a great deal to late Professor Mayne. ผมนั้นเป็นหนี้ศาสตราจารย์เมเน่ยิ่ง When I went to the third year as a graduate student, Professor Mayne came one day and told me that I could write my thesis to obtain PhD degree. ดังนั้นพอประมาณปีที่3 Professor เมเน่ก็มาหาผมแล้วบอกว่าผมสามารถเขียนวิทยานิพนธ์ได้ I was somewhat surprised and protested very strongly. I said, I came to Taiwan, you didn't teach me anything, and then you said I can write the thesis and leave. I felt this wasn't fair. และหลังจากนั้นพอผมได้ยินอย่างนั้นว่าบอกว่าเขียนวิทยานิพนธ์ได้เนี่ยผมก็รู้สึกประท้วงทันทีว่าผมอุตส่าห์มาไต้หวันตั้ง3 ปีแล้วตอนนี้น่าจะให้ผมเขียนวิทยานิพนธ์แล้วหรือ But Professor Mayne said, you're wrong. You learned a lot. You became a good scientist. And I will take sabbatical at Oxford University next year. So if you want to stay here, I'm not going to kick you out. If you want to stay, you can do whatever you want in the next 1.5 years or 2 years. And I have lots of money for you to do research. Professor เมเน่จึงบอกว่าอ๋อไม่เราไม่ได้คิดว่าคุณมาตั้ง3 ปีแล้วเดี๋ยวจะเตะคุณกลับไปไต้หวันไม่ใช่แต่ว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วนะคุณก็สิ่งที่ผมต้องทำก็คือให้คุณเขียนวิทยานิพนธ์เพราะผมต้องลาเป็น sabbatical ลาประจำปีหน้าแล้วพอผมไปเนี่ยคุณก็ทำอะไรก็ตามไป2 ปีได้โดยไม่มีปัญหาอะไรผมจะให้เงินสนับสนุนเต็มที่ให้คุณทำอะไรที่คุณต้องการทำ So at that time, I told Professor Mayne, one always like to visualize, see what happened when molecules collide and transform reactant to product.
but our naked eye cannot see it. ดังนั้นผมก็เลยบอกกับอาจารย์เมย์ว่ามันน่าสนใจนะว่าเป็นไปได้แล้วเราจะมองเห็นโมเลกุลเนี่ยจะเข้ามาชนกันแล้วแปลงตัวเป็นรูปอื่นซึ่งเรามองไม่เห็น So I will build an apparatus to produce the beam of ion and beam of molecule in the vacuum chamber, and I will follow the trajectories of product. So I would be able to visualize how chemical reaction takes place. ดังนั้นผมก็จะเอา cloud chamber หรือตัวจะเป็นเหมือนกับหม้อนะฮะแล้วก็มีเมฆเนี่ยแล้วก็มี ionic chamber ionic มีแสงลำแสง ionic เข้ามา2อันให้ชนกันแล้วดูซิว่าผลประกอบเนี่ยมันจะทำอะไรเพราะมันจะทำรอยในเมฆแล้วก็มองเห็น Well, I know it's getting become technical, so I probably should stop here. รู้ว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าเรื่องเทคนิคแล้วบางทีผมอาจต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า But I did go on to Harvard University to work with Professor Hirschbach and perfected a method to produce the beam, the neutral molecules, to see how chemical reaction takes place when molecules collide. So our measurement will be the same as we see the chemical reaction through molecular collisions with our naked eye. ดังนั้นผมก็ไปที่ฮาร์วาร์ดต่อไปทำงานกับอาจารย์แฮชบักและที่นั้นเนี่ยผมก็เลยสามารถทำลำแสงให้ดีเลยแล้วก็มาชนกันแล้วก็ดูซิว่า reaction ของโมเลกุลที่ชนกันเนี่ยนะครับเหมือนกับปฏิกิริยาสารเคมีธรรมดาแล้วก็มองเห็นได้ด้วยตาอย่างชัดเจน Well, that was when I was around 29 years old after I did all those at Harvard University, and more than 38 years has gone by since that time. Now, I want to change my subject and talk about science, technology, and peace on Earth. นั่นคือเมื่อกี้นี้ผมก็อายุประมาณ 29 ปีตอนที่ทำกับฮาร์วาร์ดเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นก็เวลาล่วงเลยมาประมาณ38 ปีแล้วนะฮะและตอนนี้ผมก็อยากจะเปลี่ยนนะฮะเรื่องนะฮะเข้ามาพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสันติภาพบนโลกบ้าง Sometime in the future, if I come back to Thailand, if I have a chance, then I'll tell you my scientific research in more detail and what we are doing at the present time. But now, let us take care of the global problem. แต่ในอนาคตถ้าผมมีโอกาสกลับมาประเทศไทยผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะกล่าวถึงเรื่องว่าเรากำลังทำอะไรในเรื่องเทคนิคที่ผมพูดถึงและก็หวังว่าจะได้เผยแพร่ให้ท่านได้ทราบแต่สำหรับปัจจุบันวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องโลกาภิวัตน์หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั่วโลก Well, after the Big Bang, the creation of the universe, solar system was formed and the Earth started to cool off. Then it takes billions of years for the Earth to establish the biosphere. It's really surrounding the Earth as a very thin skin of biosphere, and many life started, evolved, and human beings appeared in the biosphere. And that was after a long, long period. So for quite a long time, man and the nature are but one, the same thing. We are part of the biosphere. And even until very recently, the planet Earth seemed to be an infinitely large place, and reaching its end seemed to be an impossible task. I think I should. Oh, okay, sure. I was impressed. Okay. ในกาลนานมาแล้วเนี่ยนะครับมีความว่างแล้วเกิดมีบิ๊กแบงขึ้นมาคือจักรวาลระเบิดขึ้นมาเข้ามาเป็นอยู่นะฮะแล้วโลกนี้ก็เริ่มโดยที่เป็นส่วนของสุริยะจักรวาลเมื่อสุริยะจักรวาลเริ่มต้นเนี่ยก็มีโลกที่3ที่อยู่ตรงนี้ที่เริ่มจุดประกายขึ้นมาโดยที่เริ่มมีไบโอสเฟียร์หรือเราเรียกว่าชีวาไลฟ์นั่นคือสิ่งที่มีชีวิตอยู่
รอบๆเส้นบาสเตียนี่บางมากนะฮะอยู่รอบๆโลกนี้นะฮะแล้วก็ในนี้ก็จะเริ่มมีมนุษย์ขึ้นมานะฮะเมื่อหลายพันล้านปีมาแล้ว Well, one can imagine in 1492, when Christopher Columbus discovered America, not too many people will have a chance to move from one continent to the other. ดังนั้นถ้าคิดอยู่ในสมัยคศ 1492 เมื่อโคลัมบัสเนี่ยมาค้นพบอเมริกาก็ไม่ค่อยมีกี่คนหรอกฮะที่จะมีโอกาสย้ายไปอเมริกาอย่างเร็วแบบนั้น And the human activity did not have great impact on the biosphere because we took everything from biosphere to return to biosphere. ในกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบกับชีวาลัยนี้เท่าไหร่เพราะว่าคนน้อยนั่นเอง But since the Industrial Revolution, which took place more than 250 years ago, things have changed drastically. แต่ตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งเกิดขึ้นประมาณ2 ศตวรรษที่แล้วสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมาก When we learned to transform energy from one form to the other, invented machine, so machine can do more powerful work, more precise work. We became addicted to energy consumption. ดังนั้นเมื่อเราแปลงพลังงานจากรูปหนึ่งไปรูปหนึ่งในกระบวนการการแปลงนั้นเกิดเครื่องยนต์ขึ้นมาซึ่งเครื่องยนต์นี้สามารถทำอะไรที่ละเอียดอ่อนแบบที่เราอาจจะทำไม่ได้จากนั้นเราเลยเริ่มติดนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เหล่านี้ใช้พลังงานและพลังงานนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราเลยเสพติดพลังงานไป addicted to energy And energy provided by the sun to the biosphere is not enough for mankind anymore. และพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่จะมาดูแลชีวาลัยนี้ก็ไม่พอที่จะให้พลังงานนี้ต่อเนื่องหรือยั่งยืน So we started to dig under the biosphere to get the petroleum, fossil fuel out from the ground and transform iron ore, aluminum oxide into steel, aluminum, and now then plastic, concrete, and all of those are really from the material under the biosphere. That includes biosphere. ดังนั้นจากวัสดุภายใต้ชีวาลัยได้แก่น้ำมันถ่านหินดึงขึ้นมาเราก็มาแปลงเราก็ดึงเหล็กขึ้นมาอลูมิเนียมแร่ธาตุทั้งหลายนั้นทุกอย่างใต้ไบโอสเฟียร์เราก็มาใช้แม้กระทั่งพลาสติกก็มาจากถ่านหินบางประการด้วย Now it's going to take about 2 days to make a round trip around the world, and we also realize that the fossil fuel probably is going to run out in the very near future. And at the same time, we have damaged or living environment, biosphere is degrading to a great extent. ดังนั้นเราได้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะข้ามโลกนะครับบินข้ามโลกในใช้เวลา2 วันเองนะครับรอบโลก2 วันแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือในกระบวนการนี้เราก็ใช้น้ำมันไปเยอะแล้วน้ำมันนี้ไปทำลายชีวาลัยและสิ่งที่น่าตกใจก็คือน้ำมันอาจจะเหลือสำหรับใช้เนี่ยไม่นานนักเลย And because advancement of science and life become more comfortable, better Medicare, population on Earth during the last century alone increased from 1.5 to 6 billion people. ดังนั้นเพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และความสบายของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ปรากฏว่าคนก็เริ่มมากขึ้นเพราะคนไม่ค่อยตายกันมากก็มากขึ้นจาก 2,000 ล้านคนจาก How much was the number? โอเคจาก 1.5 พันล้านไปถึง 6,000 ล้านคนนะฮะในศตวรรษที่แล้ว And the waste which we produce, for example, carbon dioxide started to change the climate and change the biosphere very seriously. และผลพลอยได้อันนี้ผลกระทบก็คือ CO2 ก็เพิ่มและทำให้เกิดผลกับชีวาลัยของเรา In a sense, our planet Earth, when we started,
It is an infinite space, a big space. Human activity didn't have much impact on the biosphere. ในแง่มุมหนึ่งโลกนี้ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยเหมือนกับเป็นที่นับอนันต์กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็อะไรที่เราทำไม่ค่อยกระทบเขาหรอก But now with so many people using so much material, the earth becomes a finite space. แต่ว่าด้วยการที่มีคนผลิตผลผลิตเยอะแยะก็เกิดอวกาศที่เกิดบีบลงมานะครับกลายเป็นที่ที่จำกัด For the slide, I will tell you next, then you turn on the next one. Okay? So we are going through a transition. The transition is from infinity to finite. But we do not seem to adapt to the reality. The earth is changing. It's no longer an infinite space for human society. It's become a finite identity. ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจากที่ไร้ขีดจำกัดมาเป็นที่ถูกจำกัดจึงเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็พวกเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะว่าไอ้ความมีขีดจำกัดนี้มีความหมายอย่างไรต่อมนุษยชาติ When I say finite, not only we are depleting the natural resources, we erode the surface of the land, the agriculture and rainforest is depleted, and we keep on damaging the living environment. ดังนั้นขีดจำกัดของเราก็มองได้ว่าทรัพยากรกำลังหมดลงแม้กระทั่งป่าไม้ป่าฝนนะฮะซึ่งอยู่มีมากเนี่ยก็กำลังลดลงเช่นเดียวกันดังนั้นเรากำลังทำร้ายสิ่งแวดล้อมของเรา So it is really interesting in Thailand or in Taiwan, we will say we are third world country or we are developing country or we are just industrialized nation. So we often divide the country into underdeveloped, developing or developed or industrialized country. ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือบางทีเราจำแนกประเทศไทยหรือไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาแต่ว่าจริงแล้วการจำแนกเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนานั้นก็ไม่สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าใดเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนาก็ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ดังนั้นมันมีข่ายเหล่านี้ซึ่งไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นจริงสำหรับปัจจุบัน But if you look at for example, just carbon dioxide alone, the amount of carbon dioxide produced in whether the forest probably could absorb the carbon dioxide back. If you take that point of view, even developing countries are overdeveloped. ดังนั้นถ้าเราดูจากมุมมองว่าแค่มอง CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวนะฮะสมมติว่าถ้าเรามองว่าป่าไม้นะฮะสามารถที่จะดูแลคาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยแล้วก็ช่วยชีวิตทั้งโลกได้เนี่ยแม้กระทั่งประเทศด้อยพัฒนาถือว่าพัฒนาแล้ว And so now, in the 21st century, in Thailand, although we said we have to catch up with the Western world, so we have to do science, technology, we have to develop faster. But my question always, if the Western countries development is not sustainable, why should we follow the unsustainable way of life and then come back later? Why couldn't find a new way to develop a society in a very unique, specific way? The next one. ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังถามกันว่ารูปแบบคราวนี้เราก็มีเป้าหมายอย่างที่ผมฟังเนี่ยว่าพวกเราอยากจะพัฒนาแล้วนะแต่ว่ารูปแบบการเติบโตของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยไม่ใช่รูปแบบอุดมคติเพราะมันไม่ยั่งยืนท
ทำไมเราถึงต้องไปตามเขาทำไมเราต้องไปตามการพัฒนาแบบนั้นเราหาวิธีที่ดีกว่านั้นไม่ได้หรือ When I went to California in 1962, the first day I went to the university, used the bathroom. I was shocked by seeing students after wash the hand, take the paper towel and dry the hand and throw it away. And at that time, I thought, if a country leads such a wasteful way, how can this country will last very long? วันแรกที่ผมมาที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์นั้นผมตกตะลึงที่เห็นใครๆใช้กระดาษเช็ดมือหลังจากที่ล้างมือในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งกระดาษไปแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมก็มองว่าแล้วประเทศนี้จะอยู่ยาวได้ยังไงถ้ามันเปลืองอย่างนั้น When I was young, my mother always told me that if you waste so much natural resources, you'll be punished by God. เมื่อผมอายุน้อยเนี่ยคุณแม่เคยบอกผมว่าถ้าเราทำลายทรัพยากรธรรมชาติโดยสิ้นเปลืองหรือใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองพระเจ้าจะลงโทษ But in 1994, when I returned to Taiwan, it was about 10 years ago, I was very confused. Taiwan was overdeveloped 10 years ago, yet all the so-called way of life of civilized society, like taking a paper towel, dry the hand and throw it away, and we learn all of this. And yet, our government was saying that our per capita income at the time is around $13,000 a year. It's only 1/3 of the United States, so we have to be competitive, we have to develop. I keep on saying we are overdeveloped. Why we have to follow the Western style of life? And this is something which really confusing. ใน 1994 ผมได้กลับไปไต้หวันแล้วผมก็ประสบกับความงุนงงอย่างยิ่งเพราะว่าประเทศไต้หวันนี้ก็เจริญก้าวหน้าไปพอสมควรโดยที่รับอารยธรรมตะวันตกมาอย่างเช่นล้างมือใช้กระดาษเช็ดมือแล้วก็ทิ้งมันไปซึ่งผมก็แปลกใจเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าตอนนี้รายได้ต่อหัวของคนในไต้หวันสมัยนั้นก็คือ $13,000 สหรัฐซึ่งเป็นเศษ1/3ของเงินเข้าของ US ดังนั้นเราต้องไปต่อแล้วก็พยายามให้เท่ากับ US ให้ได้ผมก็งุนงงเพราะว่ามันมีการสิ้นเปลืองอยู่ข้างในแบบนี้ Next, please. Well, it is interesting to note that when India became independent, in response to a question of how the people in that country could catch up with the standard of living of the people in Britain, Gandhi rightfully explained. Do you need to translate or not? You can read. Yeah. To achieve this standard of living for its population, England had to colonize the entire earth. If India wants to achieve the same standard for its vast population, one has to imagine how many earths it will require to colonize. It was what Gandhi said at that time, and I think he got the right idea. But nobody seemed to listen. ดังนั้นเมื่อมีคนถามท่านทานทีว่าทำอย่างไรเราถึงจะรู้ถึงมาตรฐานของการครองชีพของประชากรในประเทศอังกฤษได้อย่างไรท่านได้มีปัญญาอย่างยิ่งแล้วก็บอกว่าการที่จะบรรลุถึงมาตรฐานการครองชีพของคนของประเทศอังกฤษเนี่ยประเทศอังกฤษต้องทำทั้งโลกให้เป็นอาณานิคมถ้าอินเดียอยากทำสิ่งเดียวกันสำหรับประชาชนที่ล้นหลามของอินเดียเนี่ยคงต้องหาโลกมาทำอาณานิคมสักกี่โลกดีละ Well, while we are worrying about we are using so much natural resources, fossil fuel will run out. While we're worrying about global warming trend, might cause lots of damage, might even terminate
society entirely. But when the fossil fuel were to be depleted, then one might not have to worry about it. But that was not quite true. Fossil fuel in the form of coal, which is quite abundant, we can burn many hundred years, except production of carbon dioxide will become serious. ดังนั้นเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่าแนวโน้มที่โลกร้อนขึ้นกลายเป็นปัญหาสำคัญจนกระทั่งเป็นจุดจบของมนุษยชาติจากแผ่นดินโลกนี้นะฮะแล้วปัญหานี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติของสร้างสิ่งมีชีวิตเช่นน้ำมันถ่านหินก็หมดไปการเกิดเชื้อเพลิงนี้ใช้เวลาสะสมเป็นล้านปีแต่วิกฤตพลังงานซึ่งเกิดจากความไม่พอถูกผสมเนี่ยก็แค่นั้นเองก็นิดเดียวเองเวลานิดเดียวทำยังไงเราถึงจะหาวิธีใหม่ได้ Actually, I really worry a lot about the depletion of petroleum. We always said the 20th century is the century of America. But if you examine carefully, it is the century of petroleum industry in America. And that really promoted, transformed American society and become very powerful. And in spite of the fact, we said it might take 40 to 60 years or 80 to 100 years for petroleum and natural gas to be depleted. But the problem will occur not earlier. The reason is production might peak, but consumption will keep on going the way Southeast Asia or Asia as a whole is developing in recent years. Energy demand is linearly going up. Energy production will peak. So there will be a permanent gap for the production and demand for the petroleum. And that certainly will create energy crisis. And that will be one of the reasons the world will not be stable. There will be lots of conflict. If you look at the September 11th incident, war in Iraq, all those are directly or indirectly related to the petroleum industry. ดังนั้นสิ่งที่ท่านพูดเมื่อกี้ก็จะมีแปลอยู่ในแหล่งสำรองนะครับไปถึงแหล่งสำรองของพลังงานอันมากมาจากสิ่งมีชีวิตนั้นมีจำนวนจำกัดซึ่งจะมี 40-60 ปีอยู่ในนั้นสิ่งที่ท่านเพิ่มจากนั้นก็คือสังเกตไหมฮะสงคราม 911 สงครามอิรักพวกนี้นะฮะมาจากเรื่องน้ำมันหรือพลังงานเป็นพื้นฐานทั้งสิ้น So when we see the petroleum demand and production is big gap and we have some energy crisis, immediately we are going to have a food shortage. As you know, if you compare organic farming and regular farming, fertilizer makes a big difference. And at the present time, if you eat a piece of bread, you might not realize 30% of those are coming from petroleum through fertilizer. ดังนั้นอันนี้จะเป็นย่อร่างความจริงแล้วการมาถึงของวิกฤตการพลังงานก็เป็นสัญญาณของการมาถึงความขาดแคลนอาหารนะฮะซึ่งท่านเพิ่มเติมว่าท่านอาจจะไม่ตระหนักว่าถือขนมปังชิ้นนึงเนี่ย 30% ของขนมปังเนี่ยมาจากน้ำมัน So what I'm saying is we should not continue the way we have been. Things has to change. And we who live on this planet Earth are the ones to make it happen. Yes. ดังนั้นเราต้องยอมรับเราผมสิ่งที่ผมอยากบอกพวกเราคือเราจะยอมรับสิ่งที่เป็นอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วมันขึ้นอยู่กับเราเท่านั้นเองที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้ So if we are to achieve sustainable development for the entire world, we must increase energy efficiency, reduce dependence on fossil fuels, develop renewable energies,
maintain biodiversity, make a more careful examination of population policies, and reduce the consequences of all human activities on the living environment and ecosystems. ดังนั้นเราก็จะต้องเพื่อแก้ปัญหานี้เราจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานลดการพึ่งพาพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลพัฒนาพลังงานทดแทนบำรุงรักความหลากหลายทางชีวภาพพิจารณานโยบายประชากรอย่างใกล้ชิดมากขึ้นและลดผลสืบเนื่องจากกิจกรรมมนุษย์ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของเรา Actually, for the next 20 years, perhaps the increased energy efficiency might be the most important thing. As you know, lighting could be efficiency could improve by more than a factor 2 by using light-emitting diode. Refrigeration, air conditioning also could easily improve efficiency by a factor 2. Automobile also by using hybrid engine, electric and constant burning internal combustion engine, you can increase by a factor 2 easily. Especially when you reduce the weight of the automobile, then the improvement could even go further. So, although the renewable energy research, fusion or solar energy might take time, might take 30, 40 years, but for the next 20 years, increased energy efficiency is going to be very important, will become an important industry. อีก 20 ปีข้างหน้านะภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยประเด็นที่สำคัญที่สุดผมคิดก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานสังเกตไหมครับว่าไฟรอบข้างเนี่ยเราสามารถที่จะหาร2พลังงานได้โดยที่เราใช้ LED แทนหรือ Light Emitting Diode แทนการที่เราสามารถเอาพลังงานหาร2มาเกี่ยวกับการปรับอากาศได้โดยที่การปรับปรุงวิธีการใช้เครื่องยนต์ไฮบริดหรือเครื่องยนต์ผสมสำหรับรถยนต์ก็จะทำให้ลดพลังงานได้สิ่งนี้สำคัญมากครับเพราะว่า 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วิกฤตเพราะว่าประเด็นที่3การพัฒนาพลังงานทดแทนนี้เช่นฟิวชั่นหรือไฮโดรเจนเนี่ยจะมาอีก 40 ปีฮะตอนนี้เราเริ่มทำเนี่ยคงพัฒนายังไม่ถึงจนอีก 40 ปีดังนั้นถ้าเราสามารถทำเบอร์ 1ให้ได้นะฮะอาจจะช่วยเราได้เยอะ But perhaps the most important of all, it is time for those who live in developed countries and consume excessive amounts of energy resources to ask themselves the question, if everyone on earth were to live like us, could the earth carry the burden? Next. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถึงเวลาแล้วที่ผู้อาศัยอยู่ในประเทศพัฒนาแล้วและบริโภคทรัพยากรธรรมชาติในปริมาณที่มากเกินไปนั้นต้องถามตัวเองถ้าทุกคนบนโลกนี้มีชีวิตเหมือนเราแล้วเนี่ยโลกของเราจะแบกภาระนี้ไหวหรือไม่ If I compare somebody living in the countryside of Thailand who does not own an automobile compared to somebody who drives every day in Bangkok, the difference is tremendous. The person who owns the automobile will use up a tank of gasoline probably in a week that weigh about 40 kilograms. After you use up 40 kilograms of petroleum, you will produce more than 100 kilograms of carbon dioxide. It means from the tailpipe of the automobile, you produce the weight of 2 human bodies of amount of carbon dioxide from tailpipe every week. So you can see who live in the countryside who does not drive automobile is a lot cleaner than who are driving automobile producing 100 kilograms of carbon dioxide a week. And that's really a tremendous difference. คราวนี้สิ่งที่ท่านวอนชี้ตรงนี้ก็คือนะฮะเราลองเทียบซิคนที่อยู่ที่เราเรียกว่าบ้านนอกกับคนที่อยู่ในเมืองกรุงหรือกรุงเทพนะคนที่บ้านนอกอาจจะไม่มีรถคนที่อยู่กรุงเทพมีรถยนต์เขาขับไปสักสัปดาห์หนึ่งใช้
น้ำมันไปสัก40 กิโลก็แล้วกันนะฮะวัดเป็นกิโลแต่ว่าเขาผลิตคาร์บอนไดออกไซด์100 กิโลกรัม100 บวก 40 เป็น 140 ซึ่งเป็นน้ำหนักเท่ากับคนไทย2 คนด้วยกันนะฮะในภายในสัปดาห์เดียวความรับผิดชอบอยู่ตรงไหนเพราะว่าคนบ้านนอกที่เหมือนกับไม่เจริญเนี่ยกับดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพนี้ต่อคนนะฮะแล้วก็ต่อสัปดาห์ If you follow the pattern of U.S. development, that for 6 billion people, we need 3 billion automobiles running around. And you can see that it is impossible. It's impossible for the planet of Earth to have so many automobiles. ดังนั้นถ้าเราตามดูแนวโน้มของสหรัฐอเมริกานะฮะมี 6 ล้านคนมาสมมติแต่ละ 6 ล้านคน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีรถ1 คันก็เป็น 6 ล้านคันโลกนี้แบกภาระนี้ได้ไหม So it is important for places like Thailand to develop transportation through public transportation network rather than letting automobile industry try to sell you many cars. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากของประเทศไทยก็คือพัฒนาระบบขนส่งมวลชนแทนที่จะให้คนขายรถหรือบริษัทขายรถหรือโรงงานขายรถมาขายรถให้เราตลอดเวลานะครับเพื่อทำลายสิ่งแวดล้อม The other cause of conflict that we need to pay attention to is the fact that although globalization of the world economy is driving us toward a borderless society, สาเหตุความขัดแย้งอีกประการหนึ่งก็คือถึงแม้ว่ากระแสโลกาภิวัตน์ของเศรษฐกิจโลกมันผลักเราไปยังสังคมที่ไร้พรมแดนก็ตาม it will not reduce the differences among peoples in various regions overnight. ก็จะไม่มีการลดความแตกต่างของคนประชาคมหรือในภูมิภาคต่างๆข้ามคืนนะครับ Establishment of a new common global culture, together with more effective ways of communicating among all the peoples, will certainly take time. ดังนั้นมีการสถาปนาวัฒนธรรมโลกนะฮะที่ใหม่และเหมือนกันพร้อมกับการสร้างวิธีการสื่อสารระหว่างประชาคมต่างๆที่มีประสิทธิผลยิ่งขึ้นจะใช้เวลามากขึ้นอย่างแน่นอน However, the differences among cultural heritages, languages, and religions that make this world so rich and colorful will not and should not be made to disappear. แต่ว่าความแตกต่างของมรดกทางวัฒนธรรมภาษาและศาสนาเป็นสิ่งที่จะลงโลกนี้ให้มีสีสันและไม่ควรจะหายไป As the world shrinks, somebody like Samuel Huntington, well-known scholars, worried that they might have a clash of civilization, and there will be